มึงทำคุณใส่กู มึงเล่นเดรัจฉานวิชาทำร้ายชาวบ้านอาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นพระไปแล้ว กูจะจับมึงศึกด้วยมือของกูเองภายในศาลาไม้เก่าท้ายวัดป่าสายปฏิบัติแสงเทียนสลัวระยิบระยับสะท้อนกับองค์พระประธานกลิ่นธูปและไอฝนจางๆโชยมาตามลมพัดแรงจากภายนอกพระน้อมในวัย30 พรรษาที่ใบหน้าอิ่มเอมเปี่ยมไปด้วยความสงบเขาทั้งสองสุดลงกราบราบกับพื้นไม้กระดานเบื้องหน้าของท่านคือหลวงปู่คำพระมหาเถระผู้มีดวงตาทะลุปุโปรงกราบลาหลวงปู่ครับกระผมตั้งจิตไว้ว่าจะข้ามโขงไปปักกรดธุดงค์แถวป่าลาวใต้เพื่อฝึกจิตในที่สัปปายะและวิเวกขอรับหลวงปู่คำลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาคู่เดิมที่เคยเมตตาบัดนี้กลับฉายแววมนแสงลงอย่างน่าประหลาดท่านนิ่งเงียบไปนานก่อนที่จะเอ่ยออกมาเบาๆน้อมเอ้ยจิตของเจ้าน่ะแกร่งกล้าแต่วิบากกรรมข้างหน้าน่ะมันหนานักมันอาจจะทำให้เจ้าถึงกับต้องสละเพศบรรพชิตขาดจากผ้าเหลืองเลยทีเดียวคำเตือนนั้นเล่ากับสายฟ้าฟาดลงกลางศาลาสละเพศบรรพชิตไม่มีสิ่งใดจะร้ายแรงไปมากกว่าการถูกบังคับให้ศึกหรือว่าขาดจากความเป็นพระน้อมนิ่งไปชั่วครู่จิตวูบไหวด้วยสัญชาตญาณแต่เพียงอึดใจเดียวท่านก็รวบรวมสติกำหนดลมหายใจเข้าออกจนจิตกลับมานิ่งดังแผ่นหินท่านก้มลงกราบอีกครั้งอย่างหนักแน่นหากเป็นวิบากกรรมเก่าที่กระผมต้องชดใช้กระผมก็ยินดีรับมันด้วยความสงบครับหลวงปู่คำมองพระลูกศิษย์ด้วยสายตาที่ผสมปนเประหว่างความห่วงใยและความเลื่อมใสในหัวใจอันเด็ดเดี่ยวในเมื่อจิตของเจ้าเลือกแล้วก็จงไปตามนั้นเถิดพระน้อมก้าวลงจากศาลาไม้เพื่อมุ่งหน้าสู่ป่าลาวใต้ดินแดนที่ท่านยังไม่รู้เลยว่ากฎแห่งกรรมนั้นกำลังรอทดสอบขันติบารมีของท่านอยู่ทางเดินดินลูกรังแดงฉานกลายเป็นดินโคลนเหนียวหนืดจากฤทธิ์พายุฝนรอยเท้าเปลือยเปล่าของพระน้อมย่ำลงบนความเย็นเยียบของกรวดหินอย่างมั่นคงแต่ใบหน้าของท่านยังคงนิ่งสงบไม่แสดงความทุกข์ร้อนต่อความลำบากตรงหน้าเบื้องหน้าของท่านคือหมู่บ้านดงเสือหมอบชายป่าลึกในเขตลาวใต้หมู่บ้านขนาดกลางที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวบรรยากาศในหมู่บ้านเงียบเชียบผิดปกติชาวบ้านไม่กี่คนที่เดินอยู่ตามชานเรือนเมื่อหันมาเห็นพระธุดงค์ต่างพากันหลบหน้าหลบตารีบเดินกลับเข้าบ้านและปิดประตูลงราวกับกำลังหวาดกลัวสิ่งอัปมงคลหยุดตรงนั้นแหละจะไปไหนเสียงตวาดกล้าวระเบิดขึ้นขัดความเงียบชายหนุ่มร่างกำยำในเสื้อหม้อห้อมเก่าๆเดินดุมๆเข้ามาขวางหน้าพระน้อมเอาไว้สายตาที่มองมาไม่มีความเคารพยำเกรงในผ้าเหลืองเลยแม้แต่น้อยชายคนนี้ก็คือบุญยังผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้เจริญพรโยมอาตมาเดินทางมาจากฝั่งไทยตั้งใจจะมาขอปักกรดปฏิบัติธรรมในที่วิเวกนี้ปฏิบัติธรรมหรือวันนี้อะไรมาพระสมัยนี้เชื่อได้ที่ไหนวันๆไม่ทำมาหากินบวชเกาะชายผ้าเหลืองแบกบาตรเที่ยวขอข้าวชาวบ้านกินไปวันๆหมู่บ้านดงเสือหมอบของพวกกูไม่ต้อนรับพระแปลกหน้าหรอกโดยเฉพาะพระต่างบ้านต่างแดนแบบนี้ยิ่งไว้ใจไม่ได้คำพูดดูถูกเหยียดหยามรุนแรงดังไปทั่วบริเวณชาวบ้านบางส่วนเริ่มแง้มหน้าต่างออกมาดูแต่ก็ไม่มีใครกล้ามาห้ามปราม
อาตมาไม่ได้มาเพื่อสร้างความเดือดร้อนหากโยมไม่สะดวกให้อาตมาบิณฑบาตในหมู่บ้านอาตมาก็ขอเพียงอาศัยป่าช้าท้ายหมู่บ้านเพื่อเป็นที่ปักกรดบำเพ็ญภาวนาสักระยะแล้วจะจาริกต่อไปอยากไปนอนกับคนตายนักก็เชิญแต่บอกไว้ก่อนนะกูจับได้เมื่อไรว่ามึงทำตัวเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงชาวบ้านหรือมีพฤติกรรมไม่ชอบมาพากลกูจะเป็นคนจับมือศึกด้วยมือของกูเองบุญยังสะบัดหน้าเดินจากไปทิ้งท้ายไว้ด้วยสายตาอาฆาตส่วนพระน้อมท่านก็ไม่ได้หวั่นไหวต่อคำคูแต่ในจังหวะนั้นเองสายตาของท่านก็เหลือไปเห็นร่างของชายวัยกลางคนคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่ใต้เงามืดคลึ้มห่างออกไปแม้จะอยู่ไกลแต่พระน้อมก็สัมผัสได้ถึงรังสีอำมหิตและกลิ่นอายคาวเลือดที่แผ่ออกมาจากร่างนั้นดวงตาของเขาที่จ้องมองมายังท่านแฝงไปด้วยความประสงค์ร้ายอย่างรุนแรงราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังจ้องตะครุบเหยื่อหรือว่าชายคนนี้จะเป็นวิบากกรรมที่หลวงปู่คำเคยเตือนเอาไว้แสงเงินแสงทองจับขอบฟ้าผ่านสายหมอกหนาทึบในเช้าวันใหม่บรรยากาศรอบป่าช้าท้ายหมู่บ้านดงเสือหมอบยังคงเย็นเยือกเงียบสงัดพระน้อมขยับจีวรที่เริ่มแห้งมาดนั่งขัดสมาธินิ่งสงบอยู่ใต้กรดบริเวณโคนต้นลังใหญ่ท่านเลือกที่จะจำวัดและปฏิบัติธรรมอยู่หน้าที่แห่งนี้โดยไม่ได้ออกไปเดินบิณฑบาตในหมู่บ้านเนื่องจากผู้ใหญ่บ้านสั่งห้ามเอาไว้แต่ว่าสำหรับยายน้อยหญิงชราผู้ใจบุญทันทีที่รู้ข่าวว่ามีพระธุดงค์มาปักกรดอยู่ท้ายหมู่บ้านก็จัดแจงเตรียมข้าวปลาอาหารอย่างดีเพื่อนำไปถวายด้วยความอิ่มเอมใจแต่ยังไม่ทันถึงที่หมายเงาล่างสายหนึ่งก็ก้าวออกมาขวางทางเอาไว้ชายผู้นั้นก็คือหนานอินจอมขมังเวทที่ชาวบ้านต่างขยาดในวิทยาคมมนต์ดำเขายืนกอดอกพลางจ้องมองยายน้อยด้วยแววตาเรียบนิ่งแต่แฝงเอาไว้ด้วยความเยือกเย็นยายน้อยจะไปไหนน่ะนี่มันทางไปป่าช้านี่ข้าจะเอาข้าวไปถวายพระที่มาปักกรดอยู่ท้ายป่าช้านอนน่ะยายน้อยตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพยายามจะกระชับถาดอาหารในมือเอาไว้ให้มั่นอ้อเหรอไหนขอข้าดูข้าวหน่อยสิว่าเอาอะไรมาถวายพระไม่พูดเปล่านานอินก้าวประชิดตัวแล้วกระชากเอาถาดอาหารจากมือของหญิงชราไปถือเอาไว้เองทันทีทันใดนั้นนานอินก็แอบเหลือบสายตามองไปทางกรดของพระน้อมที่อยู่ไกลออกไปริมฝีปากหนาเริ่มขยับท่องคาถาพึมพำอย่างรวดเร็วเขาเพ่งจิตมินใช้วิชาคุณไสหนังควายเสกเป่าประจุอาคมร้ายลงไปในถาดข้าวสวยอันบริสุทธิ์นั้นทันทีโดยที่ยายน้อยไม่ทันได้สังเกตเห็นแม้แต่น้อยแล้วหนานอินก็ส่งถาดคืนให้พร้อมกับแซงพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันอ้อข้าวน่ากินดีนี่แต่ยายเอาของดีๆแบบนี้ไปให้พระกินไม่เสียดายหรอกเหรอมือตีนมันก็มีเหมือนกันทำไมมันไม่ทำมาหากินเองข้าละไม่เข้าใจจริงๆแต่ก็เอาเถอะชอบใครชอบมันนับถือใครนับถือมันนานอินพูดจบก็หมุนตัวเดินจากไปพร้อมกับรอยยิ้มหยานสะใจดวงตาฉายแววอำมหิตเขามั่นใจว่าหากพระน้อมฉันข้าวคำแรกเข้าไปกุนไสหนังควายจะขยายตัวบิดไส้จนพระธุดงค์รูปนี้ต้องจบชีวิตลงอย่างทรมานในป่าช้าแห่งนี้แน่นอนทางด้านพระน้อมที่นั่งนิ่งสงบอยู่ใต้กรดท่านลืมตาขึ้นช้าๆทอดสายตามองไปยังยายน้อยที่กำลังเดินประคองถาดข้าวเข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่จู่ๆก็มีเสียงนกแสกร้องลั่นขึ้นมาแล้วกับว่ากำลังร้องเตือนถึงลางร้ายที่กำลังมาเยือนในไม่ช้านี้ข้าวสวยร้อนๆในมือของยายน้อยเป็นไอลอยขึ้นมาคลุกกลุ่น
ทว่าพระน้อมกลับเห็นเป็นไอสีดำทมิฬคละคลุ้งและมีกลิ่นคลาวเลือดโชยออกมาจากถาดท่านรู้ด้วยวาระจิตทันทีว่าภัยกำลังจะมาถึงตนแล้วหยุดก่อนยายน้อยเอาของดีๆมาประเคนให้ไอ้พวกบวชล้างบวชผลาญทำไมผู้ใหญ่บ้านบุญยังเดินดุมๆเข้ามาขวางสายตาจ้องมองหมูทอดและข้าวสวยด้วยความหิวบวกกับความอคติแล้วเขาก็คว้าก้อนข้าวประจุอาคมทมิฬของนานอินเข้าปากเคี้ยวกลืนทันทีเพื่อประชดประชันโยมอย่ากินพระน้อมร้องเตือนแต่ก็ไม่ทันการเสียแล้วเพราะเพียงอึดใจเดียวผู้ใหญ่บุญยังก็สุดหวบลงไปดิ้นพล่านกับพื้นดินโคลนใบหน้าเขียวคล้ำมือจิกที่หน้าอกร้องลั่นด้วยความทรมานเหมือนไส้จะขาดเลือดสดๆเริ่มทะลักออกมาจากปากด้วยฤทธิ์ของคุณไสหนังควายเสกที่ขยายตัวอยู่ในท้องพระน้อมเห็นดังนั้นก็ตัดสินใจสละความทะยานอยากและวางเรื่องส่วนตัวลงท่านรีบหยิบบาตรน้ำมนต์หลับตานิ่งจนจิตดิ่งลึกเข้าสู่สมาธิแล้วก็สวดเป่าประจุพุทธคุณล้างสิ่งอัปมงคลลงไปอย่างรวดเร็วก่อนที่จะกรอกน้ำมนต์ใส่ปากของผู้ใหญ่บ้านบุญยังโยมดื่มน้ำนี่ก่อน ผู้ใหญ่สำรอกเอาอ้วกสีดำสนิทและเศษหนังควายเน่าส่งกลิ่นคาวคักคลุ้งออกมาร่างกายเริ่มหยุดชักเกร็งลอดตายราวกับปาฏิหาริย์ทว่าพอลืมตาขึ้นมาเห็นกองเลือดและเศษหนังควายบุญยังที่สติเตลิดด้วยความกลัวกลับชี้หน้าพระน้อมด้วยความโกรธแค้นมึงทำคุณใส่กูมึงเล่นเดรัจฉานวิชาทำร้ายชาวบ้านอาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นพระไปแล้วกูจะจับมึงศึกด้วยมือของกูเองบุญยังพุ่งตัวเข้าไปหมายจะกระชากผ้าเหลืองของพระน้อมออกทันทีแต่พระน้อมกลับนิ่งสงบเป็นแผ่นหินเผชิญหน้ากับมือของผู้ใหญ่บ้านที่กำลังจะมาถึงตัวแต่ก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะถึงตัวพระน้อยก็มีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังราวกับสัตว์ถูกเชือดระเบิดขึ้นมาจากพุ่มไม้ด้านหลังมันดังสนั่นและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสจนมือของบุญยังชะงักค้างอยู่ห่างจากจีวรพระน้อมเพียงไม่กี่นิ้วเท่านั้นแล้วเขาก็หันขวับไปทางเสียงนั้นทันทีและที่ด้านหลังพุ่มไม้นั้นก็คือร่างของนานอินที่อยู่ในสภาพสยดสยองเพราะท้องของเขากำลังพองขยายขึ้นเรื่อยๆราวกับมีสิ่งมีชีวิตบางสิ่งดิ้นพล่านอยู่ข้างในท้องนั้นช่วยด้วยท้องข้าไส้ข้าจะขาดแล้วนานอินนอนดิ้นทุรนทุรายเลือดสดๆทะลักออกมาจากตาและจมูกเหตุเพราะเมื่อครู่วินาทีที่พระน้อมสวดเป่าพุทธคุณลงบาตรน้ำมนต์เพื่อล้างไออัปมงคลออกจากตัวผู้ใหญ่บ้านนานอินที่แอบดูอยู่เกิดความกลัวว่าความจะแตกจึงพยายามนั่งพึมพำคาถาเล่งเล้าให้มนต์ดำบิดไส้ผู้ใหญ่บ้านบุญยังให้ตายตกไปทว่าจิตที่นิ่งสนิทดังแผ่นหินของพระน้อมในขณะสวดมนต์ล้างอาถรรพ์นั้นมีอานุภาพสูงส่งเกินกว่าที่เดรัจฉานวิชาจะต้านไหวมนต์ดำละลอกที่สองที่นานอินตั้งใจจะส่งมาซ้ำจึงถูกกระแสพุทธคุณตีกลับเข้าหาตัวผู้เสกเต็มๆส่วนยายน้อยก็ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆรีบสุดเข่าลงกราบพระน้อมพลางชี้มืออันสั่นเทาไปที่ร่างของหมอผีหลวงพ่อหนานอินหมอทำหนานอินเป็นคนทำเจ้าค่ะเมื่อกี้แกดักแย่งถาดข้าวของดิฉันไปพึมพำคาถาใส่ดิฉันกลัวจนไม่กล้าห้ามไม่คิดว่าแกจะใจคอโหดเหี้ยมทำร้ายพระทำร้ายคนแบบนี้เมื่อความจริงกระจ่างจากปากยายน้อยประกอบกับภาพของหนานอินที่กำลังชดใช้กรรมอยู่ตรงหน้าบุญยังถึงกับเข่าอ่อนสุดหวบลงกับพื้นโคลนชายหนุ่มผู้โอหังเพิ่งรู้ซึ้งว่าตัวเองเกือบสร้างอนันตริยกรรมทำลายพระสุปฏิปันโนพ
เพราะความหูเบาและอคติบังตา ทั้งยังเกือบตายด้วยน้ำมือของหมอผีที่ตนเองเคยเกรงใจนักหนาด้วยนานอินมึงทำแบบนี้ทำไมนานอินที่กำลังจะสิ้นใจทุรนทุรายคลืบคลานเข้ามาหาพระน้อมด้วยความทรมานอโหสิกรรมให้ข้าด้วยข้าแค่อยากลองวิชาเท่านั้นแต่ไม่คิดเลยว่าคุณไสยมันจะตีกลับแบบนี้พระน้อมมองดูร่างที่บิดเบี้ยวของนานอินด้วยสายตาแห่งความอนิจจังท่านขยับกายเตรียมจะก้าวเข้าไปเพื่อหยิบยื่นน้ำมนต์ช่วยประทังพิษร้อนให้เป็นทานในครั้งสุดท้ายทว่ายังไม่ทันที่เท้าของท่านจะก้าวพ้นจากกรดร่างของนานอินก็กระตุกเฮือกอย่างรุนแรงไม่มีปาฏิหาริย์ไม่มีเวลาให้ร้องขอความเมตตาอีกต่อไปมนต์ดำที่สะท้อนกลับบดขยี้อวัยวะภายในของเขาจนแหลกลานด้วยความเร็วของแรงกรรมนานอินกรีดร้องเป็นครั้งสุดท้ายสั้นๆก่อนจะล้มคว่ำหน้าลงกับพื้นดินดวงตาเหลือกค้างกระอักเลือดสีดำคำโตออกมาปนกับเศษซากคุณไสยเน่าเหม็นแล้วก็แน่นิ่งไปเป็นอันจบชีวิตจอมขมังเวทผู้เหี้ยมโหดไว้อย่างน่าอนาถในป่าช้านี้ชดใช้กรรมที่ตนเองก่อไว้อย่างสิ้นท่าพระน้อมหยุดยืนนิ่งท่านทอดสายตามองดูซากอันไร้วิญญาณนั้นด้วยความสงบก่อนที่จะหลับตาลงแผ่เมตตาจิตอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปตรงหน้าของท่านแสงแดดยามเช้าส่องผ่านหมู่เมฆไล่ความมืดมิดและไออัปมงคลออกไปจากป่าช้าท้ายหมู่บ้านดงเสือหมอบจนหมดสิ้นบุญยังในสภาพเนื้อตัวมอมแมมคลานเข่าเข้าไปหมอบกราบแทบเท้าของพระน้อมด้วยความเคารพสยบยอมจากก้นบึ้งของหัวใจกระผมขอขมาพระคุณเจ้าที่ล่วงเกินหากไม่ได้ความเมตตาและพุทธคุณของพระคุณเจ้ากระผมคงกลายเป็นศพเฝ้าป่าช้าไปแล้วตั้งแต่นี้ไปหมู่บ้านดงเสือหมอบจะขอปวารณาตัวดูแลพระคุณเจ้าตลอดไปครับพระน้อมมองภาพผู้ใหญ่บ้านที่เคยก้าวร้าวบัดนี้กลับมาก้มกราบด้วยจิตที่เลื่อมใสบริสุทธิ์ท่านจึงได้รู้แจ้งด้วยวาลจิตถึงคำทำนายของหลวงปู่คำเรื่องวิบากกรรมที่ว่าจะทำให้ท่านต้องขาดจากผ้าเหลืองนั้นก็ไม่ใช่เรื่องโกหกเลยหากเมื่อครู่ท่านเลือกที่จะนิ่งดูดายปล่อยให้ผู้ใหญ่บ้านบุญยังตายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อเอาตัวรอดหรือหากว่าท่านเกิดจิตพยาบาทปล่อยให้มนต์ดำบิดไส้ของผู้ใหญ่บ้านจอมโมหังคนนี้ให้สะใจตัวท่านเองนั่นแหละที่จะต้องอาบัติหนักขาดจากความเป็นพระป่าสายปฏิบัติไปตลอดกาลเพราะด้วยใจที่ไร้ความเมตตานี้แต่เพราะท่านเลือกที่จะสละอคติเมตตาช่วยชีวิตคนคิดร้ายจนความจริงกระจ่างวิบากกรรมนั้นจึงสลายลงด้วยผลแห่งขันติบารมีแล้วพระน้อมก็ยิ้มรับกับผู้ใหญ่บ้านบุญยังด้วยความสงบจากนั้นท่านก็รวบรวมอัฐบริขารแล้วก้าวเดินจาริกมุ่งหน้าสู่ป่าลึกลาวใต้ต่อไปอย่างมั่นคง